ไขมันพอกตับต้องทำยังไงบ้างผมเคยทำคลิปไปแล้วนะเรื่องไขมันพอกตับนะครับว่าต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆออกกำลังกายออกทุกวันอาหารอะไรที่มันมีปัญหาเยอะคาร์โบไฮเดรตสูงเกินไปน้ำตาลขนมของหวานนี่ต้องลดไปนะครับต้องอย่าไปกินมันน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยไม่ต้องกินเลยนะครับน้ำอะไรปั่นๆทั้งหลายแหละเลิกไปให้หมดนะครับอืมตับอักเสบกับไขมันพอกตับไม่เหมือนกันครับคนละโรคกันเลยนะครับแต่ไขมันพอกตับจนทำให้ตับอักเสบก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกันขอบคุณคุณยิงกี้นะครับที่สนับสนุนมาเนาะ คราวนี้ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรเนาะอยู่ๆมันก็โปรแกรมมันก็เสียแล้วก็หลุดไปเลยนะครับแต่ก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าถ้าคราวนี้มันหลุดอีกก็คงไม่เข้ามาอีกแล้วขี้เกียจแล้วนะครับอืมรอคำถามไม่มีแล้วครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเข้ามาอันที่2เนี่ยก็คนที่เขาอยู่อันนั้นน่ะเขาจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราคิดว่าเราปิดไปแล้วหรือเปล่าแต่เราก็เปิดใหม่ได้ครับเน็ตค้างไม่ใช่เน็ตค้างเป็นโปรแกรมของยูทูบมันล่มไปเลยทั้งอันนะครับอืมทักได้แล้วอืมก็คราวนี้ก็ทักได้อยู่เนาะ ทวารไส้เดือน10มิลลิกรัมกับ40มิลลิกรัมให้ผลลัพธ์ต่างกัน4เท่าตรงๆแบบนั้นเลยหรือเปล่าครับไม่ตรงครับไม่มีอะไรที่ตรงไปตรงมาแล้วกี่เท่าก็ตอบไม่ได้ด้วยนะครับมันแล้วแต่คนเนาะติดตามเพราะอยากดูแลสุขภาพดีเลยครับออกกำลังกายทุกวันเนาะแอมฟีคนแรกเลยก็ดีนะครับรู้ว่าวิถีชีวิตตัวเองเสี่ยงเป็นเบาหวานชนิดที่2และเริ่มมีอาการนิดๆหันกลับมาดูแลตัวเองจะป้องกันได้หรือเปล่าหรือถ้ามีอาการเท่ากับเป็นเบาหวานแล้วมีอาการเท่ากับเป็นเบาหวานแล้วครับแต่คุณต้องรู้ว่าอาการอะไรคืออาการเบาหวานนะอืม ของพวกเนี้ยอยากจะรู้อะไรก็ไปตรวจก็จบเลยนะรู้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็นเบาหวานนะครับถ้าเกิดว่าตรวจออกมาแล้วไม่เป็นอาการที่เราเป็นน่ะเรามโนไปเองมันไม่เกี่ยวอะไรกับเบาหวานแต่เป็นจากอย่างอื่นนะครับพิมพ์เร็วเหมือนเสียงข้าวโพดไม่ได้กินข้าวโพดเนาะใช้อินเทอร์เน็ตค่ายไหนใช้ของ Xfinity ครับทาลัสซีเมียกับภูมิแพ้จะส่งผลอย่างไรบ้างทาลัสซีเมียก็เป็นโรคเลือดจางเนาะก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของเลือดจางมันจะมากน้อยแค่ไหนถ้าเลือดจางมากก็จะมีผลต่อทุกระบบในร่างกายเลยนะครับหัวใจก็จะมีปัญหาได้นะครับตับก็จะมีปัญหาจากธาตุเหล็กที่มันไปสะสมตามที่ต่างๆเพราะเม็ดเลือดแดงมันแตกก่อนปกตินะครับก็จะมีโรคการเกิดไขกระดูกมีปัญหาได้นะอืม โลหิตจางมากก็จะเหนื่อยง่ายอย่างนี้เป็นต้นนะภูมิแพ้ก็อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วผมเคยทำคลิปภูมิแพ้ด้วยแล้วอาการมันเป็นยังไงนะครับคือสรุปว่าถ้าคุณดูแลตัวเองไม่ดีอะก็มันจะทำให้เรามีปัญหาความทรมานต่างๆเต็มไปหมดนะครับต้องปิดแล้วเข้ามาใหม่ใช่ครับแต่มันก็ต้องตั้งอันใหม่ไปด้วยเนาะมันจะใช้อันเก่าไม่ได้นะครับภูมิแพ้ตัวเองทำลายปอดปัจจุบันใช้ออกซิเจน24ชั่วโมงมา2ปีแล้วอาการก็กำเริบเป็นระยะๆมีโอกาสหายหรือเปล่ายากครับ ถ้าเป็นภูมิแพ้ตัวเองจนทั้งต้องใช้ออกซิเจนเนี่ยมันต้องกินยากดภูมิแล้วแหละ
ถ้าไม่กินยากดภูมิมันไม่สามารถคุมอาการได้นะถ้าเพิ่งเริ่มเป็นผมยังบอกว่ามันอาจจะพอมีโอกาสหายได้แต่ถ้ามันเป็นมา2ปีแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอะไอ้ในปอดมันจะเกิดเป็นพังผืดไปเรียบร้อยแล้วพังผืดคือเนื้อปอดที่มันเสียไปแล้วมันจะไม่สามารถย้อนกลับมาให้มันเป็นปกติได้ถ้าเราใช้ออกซิเจนเพราะว่าร่างกายเรามีพังผืดเต็มปอดไปหมดแล้วเนี่ยอันเนี้ยย้อนกลับไม่ได้แล้วแต่ถ้ามันยังมีบริเวณที่อักเสบอยู่แล้วเราใช้ยากดภูมิที่เหมาะสมเนี่ยบริเวณที่อักเสบมันจะสามารถหายไปได้ทำให้เรามีอาการดีขึ้นได้นะครับแต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบปกติเลยนะ นิ่วในถุงน้ำดีมีโอกาสหายเองโดยไม่ผ่าตัดไหมไม่มีครับ Statin แต่ละประเภทยังไม่มีครับแต่ว่าเคยมีพูดไปแล้วในเรื่องของ Statin ผมก็เคยเขียนไว้เหมือนกันว่าตัวไหนที่ใช้ยังไงบ้างแต่มันไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนปกติที่ควรจะรู้นะครับเป็นเรื่องของหมอที่ควรจะรู้นะครับถ้าสงสัยก็ไปสอบถามหมอที่เขารักษาเนาะหมอแตงเขาบอกว่าไม่เห็นเนาะเขาลองไปดูแล้วอะไม่รู้คลิปไหนนะเนี่ย ใช่คลิปล่าสุดแน่ๆหรือเปล่าคลิปล่าสุดก็คือคลิปเรื่องคอนเทนต์หมอๆบางอย่างไม่เหมาะสม EP 301ใช่คลิปนั้นหรือเปล่าเพราะว่าคลิปนั้นนี่ก็คือเหมือนกับเอ่อเขาไปดูแล้วก็ไม่เห็นผมเนี่ยอาจจะไม่เห็นเพราะผมบล็อกไอ้คนเนี้ยไปตั้งนานแล้วนะครับเพราะเวลาที่ผมเห็นคนแปลกๆหน้าตาไม่ดีมีปัญหากับชีวิตเยอะผมก็จะไม่สนใจเขาแล้วก็จะบล็อกเขาไปตั้งแต่แรกทำให้ผมไม่สามารถเห็นเอ่อพวกเนี้ยเนาะอืม เอ็กซเรย์แล้วปอดสีดูจางๆเป็นอะไรไหมตอบไม่ได้ครับมันต้องขึ้นอยู่กับหมอเขาสงสัยว่าเป็นอะไรนะครับพวกนี้เวลาที่เราใช้คำศัพท์ทางแพทย์เนี่ยมันจะทำให้ผมเข้าใจได้มากกว่าว่าตกลงมันหมายความว่าอะไรกันแน่ปอดสีจางผมยังไม่รู้มันแปลว่าอะไรเลยดังนั้นเราจะไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันคือโรคอะไรกันแน่นะครับก็ควรระวังในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยมะเร็งปอดที่มีภาวะ pneumothorax จากเรือทางเรือจากยุโรปไปอเมริกาถ้าทางเรือไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ทางเรือก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ตามปกติแต่ว่าสิ่งที่ควรระวังนะถ้ามันมี pneumothorax ขึ้นบนเรือแล้วไม่มีหมอคนไหนที่ดูแลมันได้นะหรือมีแต่ไม่มีเครื่องมือก็บ๊ายบายเลยครับจบเลยตั้งแต่ตอนนั้นนั้นถ้าถามผลก็จะต้องมีคนที่สามารถใส่ท่อเข้าไปในเยื่อหุ้มปอดข้างนั้นเป็นต้องมีคนทำเป็นถ้าไม่มีก็ต้องไปเสี่ยงเอาว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนเรือหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่สามารถแบบจอดเรือฉุกเฉินแล้วเอาเฮลิคอปเตอร์มาพาคนไข้ไปที่โรงพยาบาลอะไรได้นะเผลอๆก็จะตายบนเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละนะครับดังนั้นเนี่ยก็ทำไม่ได้แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งซึ่งปลอดภัย100%นต์นั่นคือการที่คุณใส่ท่อชนิดที่มันเอากลับบ้านได้เข้าไปในปอดข้างนั้นตั้งแต่แรกก่อนที่คุณจะขนย้ายคนไข้นะครับ มันก็มีวิธีที่จะทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับมันจะชื่อ Heimlich valve นะครับถ้ากรณีที่ไม่มีน้ำในปอดนะใช่ก็จะมีการผ่าตัดใส่ Heimlich valve ข้างนั้นได้ซึ่งมันจะทำให้ต่อให้คุณมีลมอยู่ในนั้นยังไงลมมันก็จะระบายออกมาได้ด้วยตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับจะเดินจะขึ้นเรือจะไปไหนก็ได้หมดทุกอย่างนะครับแต่ถ้ามันมีแบบมีน้ำด้วยเนี่ยจะใช้ Heimlich valve ไม่ได้น้ำจะรั่วออกมาเยอะแยะก็ต้องใส่เป็นสายนะครับสายเดรนอันหนึ่งเราเรียกว่า Purex catheter นะครับ ก็จะเป็นการเสียบเข้าไปแล้วก็มีท่อออกมาเมื่อไหร่ที่มีลมมีน้ำใช่ไหมมันแน่นหน้าอกเราก็เปิดให้มันระบายออกมามันก็จะหายดีขึ้นนะครับวิธีนี้ปลอดภัยที่สุดนะฮะแต่ถ้าอยากจะเลือกวิธีเสี่ยงก็ต้องไปเสี่ยงดวงเองว่าจะไม่เป็นอะไรนะฮะพอผ่าตัดรากเทียมมาหมอให้อะม็อกซิซิลินมาดักเชื้อแล้วครับใช่ครับดักเชื้อโอเซมปิกทำไมบางคนเอาไปแทนยาลดน้ำหนักเคยคุยไปแล้วครับเคยทำคลิปไปแล้วว่าเป็นปากกาลดน้ำหนักเรื่องโอเซมปิกเนี่ยลองย้อนกลับไปฟังดูก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นยากลุ่มที่ทำให้เราลดความอยากอาหารครับ ดู PicSense ใช้นานๆปลอดภัยไหมครับปลอดภัยดีครับเปิดเพลงว่าเป็นเบาหวานแต่ตัวเองไม่มีอาการอะไรเลยอาการหนักจะเกิดอาการยังไงบ้างไม่รู้ว่าทำไมต้องเปิดเพลงว่าเป็นเบาหวานเนาะก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ
เบาหวานเนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่ามีอาการยังไงเราก็ไปตรวจก็จบเรื่องนะเราจะได้รู้ว่าตกลงอาการเราอะมันใช่จากเบาหวานจริงไหมนะเพราะเบาหวานที่คนหลายๆคนก็คงเข้าใจก็คืออาจจะมีการปัสสาวะบ่อยทั้งกลางวันกลางคืนหิวน้ำบ่อยน้ำหนักลดอย่างเงี้ยบางคนลดเยอะๆเนี่ยเบาหวานกำเริบรุนแรงมากแล้วนะครับคนพวกนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานมานานมากแล้วโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับถ้ามีอาการแบบตามัวอ่าอันเนี้ยแย่แล้วนี่แปลว่าเบาหวานมันไปไกลมากแล้วนะครับกลับไทยบ่อยไหมก็ปีละหนหนึ่งครับ คนไข้ความดันโลหิตสูงยาลดความดันอันนี้อะไรเนี่ยตัวแรกๆที่หมอมักจ่ายให้คนไข้คือตัวไหนอืมถ้าเป็นผมก็จะแนะนำตัวที่เป็น ACE inhibitor หรือ ARB นะตัวใดตัวหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้มันมีผลที่ดีหลายๆอย่างที่เราจะให้นะหลับไปตื่นหนึ่งอ้าวตื่นมาแล้วเนาะ เห็นอาจารย์แกอิงประเภทข้อมูลที่ญี่ปุ่นมีมะเร็งมากขึ้นหลังวัคซีนโควิดอันที่แท้จริงแค่ไหนครับเท็จครับผมเคยเอาเนี่ยข้อมูลที่ญี่ปุ่นมาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วครับว่ามันผิดทั้งหมดเลยเดี๋ยวเอามาโพสต์ซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้เพราะว่าข้อมูลตอนนั้นน่ะผมก็เห็นแกเอาตัวนี้มาอ้างอิงนั่นแหละว่าที่ญี่ปุ่นทำแล้วมันเจอมะเร็งเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าถ้าลองไปอ่านงานวิจัยซึ่งผมอ่านให้ฟังเลยนะว่าตรงไหนที่มันมีปัญหาคือมันผิดทั้งอันอะใช้ไม่ได้เลยงานจากญี่ปุ่นงานนั้นนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าบางคนเนี่ยไม่ได้อ่านงานวิจัยด้วยซ้ำไปแล้วเอามาโพสต์ว่ามันเป็นตามนั้น อันนี้คือผิดหลักของการอ่านเลยนะ คือถ้าเป็นระดับอาจารย์แพทย์แล้วเอามาแค่แบบอ่านหัวข้ออ่านแอบสแตรกต์แล้วบอกว่ามันเป็นตามนั้นจริงๆอันนี้ก็คือไม่ต้องเป็นอาจารย์ครับไปเป็นเด็กวัดที่ไหนก็ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้อยู่แล้วว่าอ่านจบแล้วมันยังเชื่อว่าเป็นแบบนั้นอันนี้ถือว่าก็ถอดจากการเป็นอาจารย์ได้เหมือนกันเพราะว่าก็คุณไม่รู้เหรอว่า methodology มันทำผิดมาทั้งหมดน่ะ ขนาดเด็กปี1เขายังอ่านออกเลยถ้าระดับอาจารย์แพทย์นี่ไม่รู้ได้ยังไงถ้าไม่รู้ก็เป็นอาจารย์ไม่ได้แล้วล่ะครับต้องถอยไปเป็นนิสิตใหม่แล้วแหละแล้วถ้าเกิดว่าขนาดนี้เรายังบอกว่าเฮ้ยมันมีคนที่เอ่อหรือมาด่าผมเนี่ยโอ๊ยเนี่ยไอ้หมอนี่มันหมอเด็กนะเชื่ออะไรไม่ได้สมัยที่เราโด่งดังสมัยที่เรามีชื่อเสียงนี่เรายังไม่เกิดเลยแล้วไงอะคือความแก่ไม่ได้แปลว่าการันตีว่าจะเก่งนี่หว่าใช่ไหมโอ๊ยมาท้าดีเบตก็ท้าดีเบตไปคนเดียวแล้วกันนะ ข้อมูลอะไรที่มันชัดเจนอยู่แล้วมันดีในตัวมันเองไม่ต้องดีเบตแล้วนะครับข้อมูลเรื่องเนี้ยผมเคยเอามาวิเคราะห์แล้วนะของญี่ปุ่นนะครับก็ลองไปฟังดูก็ได้เดี๋ยวผมจะลองหาดูว่ามันมีในนี้หรือเปล่าเนาะอืมมีแหละแต่มันต้องไปค้นในนี่นี่วิจัยญี่ปุ่นวัคซีนโควิดกับการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเดี๋ยวผมจะก๊อบปี้แล้วคุณไปฟังเอาเอง นี่อันนี้ลองตามไปฟังดูนะครับอันนี้เอางานวิจัยจากญี่ปุ่นมาอ่านให้ฟังเลยนะว่ามันมีปัญหาตรงไหนยังไงนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเอางานวิจัยตัวไหนมาบอกเนี่ยเราต้องกล้าที่จะเอามันมาอ่านให้ฟังเลยว่าชี้ให้ดูเลยว่ามันมีปัญหาอยู่ตรงไหนกันแน่ถ้าเกิดว่าเราแค่พูดมันก็เหมือนกับคนทั่วไปที่เขาขายอาหารเสริมอะนะขายอาหารเสริมขายโน่นขายนี่เขาก็แบบอ่านมันดีเขาว่าดีเราก็ขายแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่มีปัญญาสูงไปกว่านั้นเนี่ยก็ต้องพินิจวิเคราะห์ของพวกนี้ได้นะครับ ชาอุซางิพิฆาตน้ำตาลโฆษณาขายใน TikTok ได้ผลจริงก็แล้วแต่แล้วกันนะครับแต่ผมคงจะไม่ได้ไปหาของแปลกๆมาดื่มนะครับกระดูกไหปลาร้าปูดนูนข้างซ้ายไม่เจ็บจะเป็นอันตรายหรือเปล่าก็คงต้องไปตรวจดูว่าเราเคยมีการหักมาก่อนไหมถ้าหักแล้วมันลักษณะปูดโปนนั้นไม่ได้อันตรายอะไรนะครับแต่ถ้ามันปูดโปนเพราะเหตุผลอื่นโดยข้างหนึ่งปูดอีกข้างหนึ่งไม่ปูดนะคุณต้องไปดูที่ข้างที่ปูดมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับบอลลูนใส่ขนลวด2เส้นหมอให้แอสไพรินแสบกระเพาะเ
เปลี่ยนเป็น Clopidogrel กระเพาะน้อยกว่าไม่น่าเกี่ยวกันจริงๆอันเนี้ยมันต้องกินทั้งคู่นะครับในตอนแรกต้องกินทั้ง Aspirin แล้วก็ Clopidogrel คุณอาจจะกินยาลดกรดตัวอื่นที่หมอเขาสั่งได้นะเพราะว่า Clopidogrel นี่ห้ามกินกับ Omeprazole ไม่งั้นมันจะไม่ได้ผลนะครับภูมิแพ้เป็น subset ของหอบหืดไหมไม่ครับหอบหืดเป็น subset ของภูมิแพ้นะครับทุกคนที่เป็นหอบหืดต้องเป็นภูมิแพ้ไหมหอบหืดมันก็คือการแพ้อย่างหนึ่งนี่แหละครับ PMS ถือเป็นโรคประจำตัวไหมครับเป็นครับอเมริกาจะเชี่ยวชาญกว่าที่ไทยไหมผมเพิ่งจะทำคลิป PNH ไปเองนะสามารถไปฟังได้คุณแพรนะเป็นคลิปที่ผมอธิบายในกรณีของคุณ Alexis Lawrence เนี่ยที่เป็นคนออกมาพูดใน TikTok แล้วก็ดังทั่วอเมริกาเลยตอนนี้เพราะว่าเขาบอกว่าหมอรักษาผิดอะไรเงี้ยนะก็ไปฟังคลิปนั้นได้นะครับเพราะว่าเราอธิบายไปแล้วว่า PNH มันคือยังไงวิธีในการรักษาต้องทำยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณคุณไหมนะครับที่สนับสนุนมานะทุกวันเลยให้ลูกโป่งออกไปเล่นในห้องแลบนะเป็น PMS ที่ไม่รุนแรงรักษาแบบทานวิตามินควบคู่กับการตรวจเลือดเท่านั้นก็โดยทั่วไปถ้ามันไม่รุนแรงมันไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่รุนแรงนี่หมายความว่าเม็ดเลือดแดงไม่ค่อยแตกไม่จำเป็นจะต้องให้เลือดนะครับแล้วก็อาจจะกินแค่โฟลิกธรรมดาเท่านั้นเองนะฮะร่วมกับการที่ดูให้แน่ใจว่ามันไม่มีเกล็ดเลือดไม่มีการกลายไปเป็นไขกระดูกฝ่อหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำแค่นั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เริ่มมีแบบเฮ้ยเกล็ดเลือดเริ่มต่ำเม็ดเลือดขาวเริ่มต่ำนะครับเริ่มรู้สึกว่าต้องให้เลือดบ่อยขึ้นไอ้อย่างเงี้ยอาจจะต้องดูซิว่าต้องไปให้ยากลุ่มที่มันราคาแพงไหมเช่น Eculizumab Ravulizumab เดี๋ยวนี้ Ravulizumab ตัวเนี้ยดีสุดเพราะว่ามันเป็นยาที่ให้ทุกๆ2เดือนไม่ใช่ให้ทุกๆ2อาทิตย์นะครับควันจากการทำอาหารอันตรายครับสูดดมมากๆก็มีปัญหาได้ ตรวจสุขภาพประจำปีแล้วหนูยังมีคอเลสเตอรอล LDL สูงเหมือนเดิมก็อาจจะเป็นจะต้องใช้ยาแล้วล่ะครับถ้าเราพยายามปรับตัวแล้วมันทำไม่ได้นะแฟนไม่อยากให้ทำศัลยกรรมก็ไม่ต้องทำก็ได้นะปรับความเห็นเป็นจากใหม่ล่าสุดเรียงแล้วเลื่อนๆลงมาดูก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะอืมแล้วจริงๆไอ้คุณพิทิตอะไรเนี่ยนะเอ่อชอบลากคุณอาร์มชอบลากเข้าเรื่องวัคซีนที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปแตงก็จริงเนาะ เป็นเกาเมื่อ8ปีก่อนจากนั้นงดไก่ยาวช่วง2ปีออกกำลังกายน้ำหนักลดไปแล้วอืมตอนนี้ออกกำลังกายน้อยลงแต่ก็ยังออกอยู่เด้งมา75เริ่มกลับมาเป็นอีกต้องลดให้ได้ก็ลดเลยครับลุยเลยปลายนิ้วมือข้างซ้ายเหน็บชามีสิทธิ์เป็นโรคอะไรก็มีสิทธิ์เป็นโรคเส้นประสาทที่มันมีปัญหาครับแต่เป็นจากอะไรตอบไม่ได้เหมือนกันอาจจะเป็นอะไรไปกดมันก็ได้จากท่าทางที่เราใช้ก็ได้นะครับหมอแตงข้ามไปไม่จดหัวใจให้คุณชนนี่ obsess กับหัวใจมากเลยนะถ้าไม่กดให้ต้องแบบเดือดร้อนร้อนรนอะไรสักอย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวไว้ลองคุณชนทำช่องก็จะเข้าใจเองแหละว่าถ้าเกิดมีคนมาคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยบางทีอ่านก็ไม่เจอเหมือนกันอย่างเช่นของผมเนี่ยช่วง2-3คลิปจริงๆก็มากกว่านั้นที่ผ่านมานะผมจะไม่เห็นข้อผมจะไม่เห็นที่มีการสรุปคลิปเลยสักอันเลยไม่เห็นเลยนะครับคือเราไล่ดูตามทีละอัน2อันแล้วเราไม่เจอเลยนะที่มีการสรุปคลิปจนกระทั่งมีคนทักมาว่าลืมกดหัวใจให้เขาหรือเปล่าเราก็ถึงกลับไปดูว่ะเจอทีหลังนะครับ แล้วไม่ได้เป็นจากการที่ผมไล่ไม่ตรงเลยนะ มันต้องเข้าไปในยูทูบแล้วเข้าไปในคลิปนั้น หลังจากนั้นก็เลือก New West แล้วก็ไล่ดูไปทีละอัน มันจะมีบางอันที่ผมไม่เห็นน่ะซึ่งไม่รู้ว่าทำไมมันเหมือนกันนะครับดังนั้นอันนั้นน่าจะเป็นปัญหาที่ยูทูบแล้วล่ะไม่ใช่ปัญหาที่ผมไม่กดแล้วผมไม่เห็นนะเออ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าจะฟ้องไปฟ้องทางยูทูบครับให้เขาแก้ไขให้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องแก้ยังไงเนาะน้ำตาล0%กินบ่อยทำให้อยากน้ำตาลมากขึ้นจริงไหมครับจริงครับ asthma เบื่อมากที่ต้องอยู่กับมันเมื่อไหร่จะรักษาได้ครับตอบไม่ได้ครับแต่มันสามารถควบคุมอาการให้มันดีได้นะส่วนใหญ่ asthma ที่ควบคุมอาการไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวคนไข้เองเสียส่วนใหญ่เลยนะเสียส่วนใหญ่เลยมีส่วนน้อยที่เป็นจากโรคจริงๆที่จำเป็นจะต้องใช้ยากลุ่ม biologics หรืออะไรที่มันสูงไปกว่านั้นนะฮะส่วนใหญ่ถ้ามาถามประวัติดีๆแล้วก็แบบเฮ้ยไม่เห็นออกกำลังกายเลยนอนหลับก็นอนไม่พอตรวจการอยู่หายใจในขณะหลับไม่เคยตรวจมาก่อน อ้าวกรดไหลย้อนเป็นแล้วไม่รักษาหรือว่าอ้างว่ากินยาแล้วมันดีขึ้นแล้วก็เลยเลิกกินแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่แต่ไม่เคยปรับพฤติกรรมตัวเองน้ำหนักที่อ้วนก็ไม่เคยลดมันเลยบุหรี่ก็ยังสูบบอกว่าอ้างว่ามันสบายอะไรเงี้ยคือมันมีปัญหาหลายๆอย่างอะนี่คือปัญหาจากคนไข้ซึ่งแบบจริงๆเนี่ยรักษายากที่สุดเพราะบอกยังไงมันก็ไม่ยอมทำใช่ไหมนี่ปัญหากลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกที่ใช้ยาไม่ถูกต้องพ่นเข้าไปไม่ถูกต้องยามันไม่ถึงปอดสอนแล้วก็ยังทำไม่เป็น ให้ไปหาสเปเซอร์มาถือมาใช้คู่กับยาพ่นก็ไม่เอาเพราะว่ามันเกะกะแล้วก็เอาตรงจะเอายังไงแน่วะเนี่ยใช่ไหมก็บอกแล้วว่าทำแบบนี้แล้วมันดีขึ้นก็ไม่ทำอีกนะหรือบางทีก็จะบอกว่าอุ๊ยพ่นแล้วมันเสียงแหบพ่นแล้วมันไอพ่นแล้วมันเป็นนั่นเป็นนี่ไม่อยากจะพ่นได้ไหมตอนนี้ไปเที่ยวอะมันเอาไปไม่ได้อะไม่เอาไปได้ไหมคือยิ่งไม่เอาไปไม่ใช้ให้มันสม่ำเสมอหอบมันจะยิ่งเป็นบ่อยขึ้นและควบคุมยากขึ้นและตอนหลังถ้าอยากมาควบคุมมันนะมันจะทำไม่ได้แล้วอืม นะครับมันก็ต้องรักษาควบคุมตั้งแต่แรกนี่แหละต้องลองดูว่ามีอะไรคุณอากับพี่ทิพย์ไปจัดการว่าเกรนไปแล้วเนาะก็ดีนะผมเป็นพาโซกินนานไหมเมื่อกินนานอันตรายครับอืมบางคนกินแล้วก็มีปัญหาระยะยาวได้เราก็ต้องสอบถามหมอเขานะว่าทำไมเราต้องกินระยะยาวเพราะโดยทั่วไปเราไม่ได้ให้กินระยะยาวอาจจะมีข้อบางอย่าง มะเร็งไทรอยด์ลามไปกระดูกแล้วมีโอกาสหายไหมอันนี้น่าจะไม่หายนะครับแต่ต้องสอบถามคุณหมอที่เขารักษาดูด้วยนะว่ามันมีโอกาสแค่ไหนแต่โดยทั่วไปถ้าไม่ใช่มะเร็งอ่าเรียกว่า germ cell tumor ถ้าไม่ใช่มะเร็งพวก germ cell tumor แล้วมันลามออกไปนอกที่มันอยู่แล้วเนี่ยมันจะไม่หายแล้วครับทำไมหมาแมวต้องฉีดวัคซีนสุนัขบ้าทุกปีเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไปติดมาได้ครับติดแล้วมันก็มาให้เรานี่แหละครับ ตัวเองรับยาเคมีเพราะเป็นมะเร็งเต้านมและดูแลแม่อายุ76ที่ป่วยติดเตียงบางวันก็ท้อมาเลยอืมก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคือมันผมก็เข้าใจแหละงานพวกนี้มันหนักทั้งตัวเองแล้วก็ต้องดูแลคนอื่นนะครับแต่ว่าก็ต้องคุณก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะประคองชีวิตของเรามาได้ถึงขนาดนี้แล้วก็ดูแลคุณแม่ที่เขาเคยดูแลเราในเวลาเด็กมาได้อย่างดีที่สุดนะครับคุณทำเต็มที่เท่าที่คุณจะไหวนี่แหละถือว่าดีแล้วนะครับ ถ้าช่วงไหนคุณท้อคุณก็ลองพักผ่อนบ้างนะลองไปเจอธรรมชาติบ้างลองออกไปข้างนอกบ้างนะครับลองให้คนอื่นมาช่วยดูแลคุณแม่คุณสักระยะหนึ่งแล้วคุณก็ไปพักผ่อนนะครับอืมก็ช่วยได้บ้างเนาะ BMI 29 LDL 162ก็เยอะแล้วเนาะ HDL 80ก็ดีนะหมอบอกให้คุมอาหารดูก่อนถูกต้องแล้วครับญาติที่เป็นหมอหัวใจบอกให้เริ่ม statin ยังไม่ควรจะเริ่ม statin อย่างงี้ควรจะคุมก่อนนะครับ
Warfarin ทานแล้วค่า NR14 อันตรายมากไหมครับอันตรายครับถ้าเป็นผมก็จะให้ Admit ดูก่อนนะถ้าไม่มีเลือดออกอะไรก็จะรออาการดูก่อนก็ได้แต่ถ้าเริ่มมีเลือดออกหรือกลัวมากๆหรือโอกาสเสี่ยงในการเลือดออกมากก็จะให้กินวิตามินเคเข้าไปก่อนหมอที่ไทยบอกว่าเจอรายงานวัคซีนโควิดเกิดมะเร็งผิดปกติหลังเข็ม3ช่วยวิเคราะห์ด้วยเป็นการพูดที่ไม่ถูกต้องครับคือมันโกหกตั้งแต่แรกแล้วอะมันไม่มีรายงานนั้นอยู่จริงอะแล้วมันก็โกหกตั้งแต่แรกไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงนะถ้าอ้างอิงจากงานวิจัยญี่ปุ่นผมก็เอาลิงก์งานวิจัยที่ญี่ปุ่นที่เขาอ้างอิงมาแปะให้ดูแล้วไงเพราะว่าผมก็แหกมันมาแล้วว่ามันทำไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะผมทำ IF ไหมก็ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับแล้วแต่วัน สอบถามพวก wellness พวกนี้ตรวจร่างกายอยู่ฮะเสถียรจริงคืออะไรไม่เข้าใจว่าเสถียรจริงแปลว่าอะไรก็บางอย่างมันตรวจแล้วมันอาจจะบอกอะไรเราได้นะครับแต่บางอย่างมันก็จะเยอะเกินไปอะนะผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรเยอะเกินไปไม่เยอะเกินไปเพราะว่ามีหลายคอร์สหลายอย่างที่เขาตรวจกันเหลือเกินนะครับอืม ถ้าเรามีเงินก็ตรวจไปเถอะครับแล้วถ้ามีปัญหาก็สอบถามหมอเขาเข้าไป แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เขาลากเข้าไปในทางแปลกๆเช่นต้องไปทำ chelation ต้องไปดริปวิตามินต้องกินอาหารเสริมต้องไปทำโน่นทำนี่นะไอ้เนี่ยคือไม่ใช่แล้วแหละนะเราไปผิดทางนะครับ มีค่าไตต่ำมีวิธีช่วยให้ค่าไตเพิ่มขึ้นเท่าคนทั่วไปไหมมันอาจจะเพิ่มได้แต่ไม่เท่าคนทั่วไปนะครับเคยทำคลิปเรื่องปัญหาเรื่องโรคไตไปแล้วต้องลองย้อนไปดูนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างเคยเรียนพยาบาลเกื้อการุณแล้วคนไข้กรอกประวัติถามโรคประจำตัวว่าเป็น asthma คนไข้กรอกคนกรอกประวัติดูตกใจคนเป็นหอบหืดเขาไม่ค่อยเรียนพยาบาลก็ไม่เป็นไรครับเราก็ปล่อยเขาตกใจไปก็ได้นะตลกดีนะ แม่เป็นภูมิแพ้ตัวเองทำลายปอดแต่ทำไมกล้ามเนื้ออ่อนแรงจนติดเตียงมันไม่ได้แปลว่าต้องทำลายปอดอย่างเดียวครับมันทำลายทั้งคู่ได้นะทั้งปอดและกล้ามเนื้อมันจะมีโรคบางโรคนะครับเช่นโรค Dermatomyositis เนี่ยจะทำลายทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็ปอดแล้วก็ผิวหนังได้ด้วยพร้อมกันนะอืมสเตียรอยด์ก็มีผลได้เหมือนกันนะแต่โดยทั่วไปอะที่ผมจะรักษาโรคพวกนี้แล้วมันต้องใช้สเตียรอยด์ผมจะให้ยากดภูมิคู่ไปด้วยเพราะยากดภูมิจะไม่ได้มีผลเสียระยะยาวเหมือนกับสเตียรอยด์แต่สเตียรอยด์มันจะออกฤทธิ์เร็วที่สุดดังนั้นเนี่ยวิธีในการรักษาคือตอนแรกต้องให้สเตียรอยด์ขนาดสูงร่วมกับยากดภูมิแล้วค่อยๆลดสเตียรอยด์ลงจนกระทั่งให้มันน้อยที่สุดเช่นเหลือแค่วันละ5มิลลิกรัมหรือน้อยกว่านั้นหรือหยุดไปเลยแล้วก็คงยากดภูมิต้านทานไว้ตลอดชีวิตนี่แหละจะเป็นวิธีรักษาที่มันโอเคที่สุดนะครับ ที่เหลือบอกคนไข้เลยครับออกกำลังกายถ้าไม่ออกมีแต่กล้ามเนื้อเสื่อมตามวัยด้วยนะฮะบางคนบอกว่าแต่ก่อนไม่เป็นทำไมตอนนี้เป็นก็เพราะว่าไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนแล้วโดยทั่วไปอายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อจะสลายไปตามวัยอยู่แล้วถ้าเราไม่ออกกำลังกายมันก็จะยิ่งสลายเร็วกว่าคนปกตินะครับยิ่งถ้าเรากินยาพวกเนี้ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะกินเหล็กแล้วให้ได้ผลดีผลข้างเคียงน้อยมีไหมมีครับเคยทำคลิปไปแล้วครับอยู่ในคลิปเรื่องธาตุเหล็กบอกไว้ในนั้นเสร็จสรรพแล้วว่าต้องกินยังไงให้ได้ผลดีและผลข้างเคียงน้อยครับ ถุงลมโป่งพองเอ็กซเรย์ล่าสุดหมอบอกว่าปอดดีขึ้นเยอะถามหมอว่าหายได้ไหมบอกว่ามีโอกาสหายได้อันนี้ไม่จริงแล้วนะครับถ้าเป็นถุงลมโป่งพองแน่นอนแล้วก็ไม่มีทางหายครับถ้ามันหายได้ก็แสดงว่าไม่ใช่ถุงลมโป่งพองน่าจะเป็นเหตุผลอื่นนะครับทำไมคนระวังตัวน้อยลงไม่ฉีดวัคซีนแต่ยอดติดโควิดก็ลดลงเรื่อยๆแบบนี้ถ้าไม่มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาโควิดก็จะสงบใช่ไหมครับก็คงไม่ใช่ครับที่ยอดโควิดมันน้อยลงอะเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยสนใจมันต่างหากเรา มันลงข่าวเบื่อแล้วคนก็ไม่ฟังแล้วอะครับอืมงั้นมันก็ยังระบาดกันอยู่อย่างเช่นเบลเยียมก็ยังระบาดนะอังกฤษก็มีอเมริกาตอนนี้ก็มีเริ่มมี uptick ขึ้นมาอีกแล้วนะครับดังนั้นมันก็มีปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆการที่เราไม่ได้ยินว่ามันระบาดไม่ได้แปลว่ามันไม่ระบาดแต่ว่ามันแปลเพราะว่าข่าวไม่ได้มีการนำเสนอมันมากกว่านะครับอาการ panic จะมีอาการอย่างไรไปฟังคลิปผมเลยครับผมเคยเล่าเรื่องอาการ panic ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พูดง่ายๆก็เหมือน
อาการคล้ายๆเรากำลังจะตายอะหายใจไม่ออกนะครับภาพมันมืดไปเลยนะเริ่มภาพมืดเวียนหัวหายใจไม่ออกบางคนมีคลื่นไส้อาเจียนบางคนมีเหงื่อออกใจสั่นมือสั่นหายใจไม่ทันแน่นหน้าอกเนี่ยมันมาเป็นชุดเลยนะครับงี้ไม่มีคนยื่นถอนสอเลยครับก็เมืองไทยอะเนาะ ระบบอะไรมันก็ทำงานลำบากนะครับอืเหมือนกับคุณเคยได้ยินระบบราชการเวลามันช้าไหมทำไมมันช้า มันมีขั้นตอนมากมายหลากหลายซึ่งมันทำให้ทำอะไรไม่สำเร็จเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำงานวิจัยอย่างเงี้ยแล้วทำอยู่ในหน่วยงานราชการอะการเบิกจ่ายการทำขั้นตอนต่างๆมันทำให้งานวิจัยมันไม่เจริญไปถึงไหนเลยนะครับเด็กเก่งๆที่เป็นนักเรียนทุนที่แบบโอ้โฮสมองดีสุดยอดเนี่ยกลับเมืองไทยต้องไปใช้ทุนตามมหาวิทยาลัยตามพวกเนี้ยมันถึงอยู่กันแป๊บเดียวแล้วก็จ่ายเงินลาออกแล้วอะเพราะว่าไม่ไหวอะมันไม่มีความเจริญก้าวหน้าอะไรเลยที่เขาสามารถทำได้นะครับ อย่างอาผมอย่างเงี้ยแกเป็นทุนคิงนะครับที่เก่งมากๆเลยมากถึงมากที่สุดเลยแล้วก็ไม่ยอมกลับไทยอีกเลยคือกลับไปรอบหนึ่งแล้วก็ไปพัฒนาไปดูงานที่มหาวิทยาลัยตอนนั้นไม่รู้จำไม่ได้แกไปที่ไหนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยปัญหาที่เขามีอยู่เนี่ยพวกแก้มาตั้งกี่รุ่นแล้วก็ยังแก้ไม่ได้อาผมก็บอกว่าคำเดียวเลยว่าไอ้ปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้เนี่ยผมอะแก้ได้ตั้งแต่ผมเรียนปริญญาตรีแล้วเออ แล้วเขาก็แบบมาลองภูมิแล้วอาผมก็ตอบหมดว่านี่ก็แก้ได้หมดทุกอย่างไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นอย่างงี้แล้วก็มาดูระบบอ๋อระบบมันแย่มันอย่างวันนี้คือกลับไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือยังไม่สามารถตามทันวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ๆได้เลยมันก็เลยย้อนไปถึงเรื่องของเรื่องสอย่างเงี้ยก็จะมีการเมืองภายในมีขั้นตอนต่างๆที่ต้องทำมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมว่าคุณูปการที่2คนนี้เขาทำไว้ในเรื่องของพิษสุนัขบ้าเนี่ยมันดีมากนะตอนนั้นนี่คือแกเป็นฮีโร่เลยอะเพราะว่าพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยเนี่ยมันตอนนั้นเยอะมากแล้วก็วัคซีนเนี่ยมันแพงนะครับการจะฉีดไปทีเดียวทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมกับประเทศที่เป็นประเทศเหมือนเราอะตอนนั้นที่ทุนยังไม่มีการที่ลดปริมาณลงแล้วก็ฉีดให้มันได้ดีๆโดยฉีดเข้าใต้ผิวหนังนั้นยังถือว่าเป็นสิ่งที่แกทำแล้วมันดีมากตรงนี้ก็ต้องเคารพนะ ดังนั้นถ้าด้วยเหตุผลนี้แกก็ยังมีสิทธิ์ได้สออยู่นะครับแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยนะครับตรวจ Tumor Marker จากเลือดที่หามะเร็งแต่ละชนิดมีความแม่นยำขนาดไหนไม่ค่อยแม่นยำเลยครับแตกต่างจาก Liquid Biopsy นะไม่ใช่อย่างเดียวกันนะคุณต้องเข้าใจก่อนถ้า Tumor Marker ที่คุณหมายถึงก็คือตรวจ CEA CA199หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับหลายๆตัว CA125 พวกเนี้ยจะไม่ค่อยแม่นอะไรทั้งสิ้นแล้วถ้าถามผมจะไม่แนะนำให้ตรวจด้วยเพราะว่าตรวจออกมาแล้วถ้าได้ค่าผิดปกติคุณก็ไปกังวลเอาเองแล้วกันว่ามันใช่มะเร็งไม่ใช่มะเร็งเพราะบางครั้งมันไม่ใช่จากมะเร็งเออแต่คุณก็จะมีคนบางคนก็ที่อยู่ในหัวถ้ามันไม่ใช่แล้วมะเร็งแล้วมันเป็นจากอะไรอะฉันตรวจมาเยอะแล้วยังไม่เจอเหตุผลเลยที่มันจะเป็นต่อไปในอนาคตจะกลายไปเป็นมะเร็งได้หรือเปล่าคือเครียดหลายชั้นเยอะแยะไปหมดถ้ามาถามผมก็บอกว่าคุณพอแค่นี้ครับถ้าคุณไม่พอใจช่วยไม่ได้แล้วครับเพราะว่าคุณดันไปตรวจมาเองนะครับ แตกต่างจาก Liquid Biopsy Liquid Biopsy หมายความว่าเจาะเลือดปริมาณมากเพื่อไปหา DNA ที่ผิดปกติซึ่งเกิดจากเซลล์มะเร็งนะครับถ้ามันมีมะเร็งอยู่สักที่หนึ่งในร่างกายแล้วเซลล์ของมันเนี่ยมีการแบ่งตัวแล้วมันมี DNA ของมะเร็งหลุดมา1อันใช่ไหมมันเข้ามาในกระแสเลือดแล้วเราเจาะเลือดมาเจอ DNA ตัวนั้นน่ะโอ้ DNA ผิดปกตินี่น่าจะเป็น DNA ของมะเร็งชนิดนี้ๆๆๆอันนี้คือการทำ Liquid Biopsy ซึ่งเดี๋ยวเนี้ยเริ่มมีการเอามาใช้เพิ่มมากขึ้นนะครับ กรดไหลย้อนจะหายขาดกี่โมงก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นใครนะครับเพราะบางคนหายขาดตอนทุ่มหนึ่งบางคนหายขาดตอน2ทุ่มบางคนหายขาดตอน7โมงเช้าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับคุณหมายบอกงานนี้ช่องโหว่เพียบเลยจริงๆงานนี้ไปดูหรือยังถ้าคุณหมายไปดูแล้วที่ผมแปะลิงก์ไว้ก็จะเห็นช่องโหว่เพียบเลยนะคือเนี่ยให้แบบคนทำวิจัยเด็กๆอ่านก็ได้ยังไม่ต้องถึงระดับพวกเราเลยเนาะคุณหมายว่าไหมเนาะ งานวิจัยบางอย่างผมว่าเป็นแบบทดสอบให้เด็กแบบเด็กปี2เพิ่งเข้าชั้นคลินิกที่แบบPre-clinic ที่เขาเริ่มดูงานวิจัยนิดๆหน่อยๆเนี่ยให้เขาไปเป็นการบ้านไปดูผมว่าเหมาะสมกับพวกเด็กเข้าใหม่มากเลยเด็กถ้าเด็กวิทยาเนี่ยก็แบบให้เลยเด็กปี1ปี2อะเริ่มหัดอ่านเปเปอร์ไปอ่านตัวนี้ก่อนดูซิว่ามีข้อเสียตรงไหนนะเด็กก็ตอบได้แล้วยังไม่ต้องถึงขั้นแบบพวกเราเลยอะที่แบบมันต้องงานยากกว่านั้นถึงจะถึงมือเราเนาะอืม
คุณแม่92ปีคุณจินตาบอกว่า BMI 22โอเคคอเลสเตอรอล240ก็เยอะ LDL 170 LDL GT ปกติไม่รับยาถ้าถามผมนะผมก็ว่าถูกต้องแล้วครับถ้าอายุ92เพิ่งมาตรวจเจอแบบนี้ไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ายาพวกนี้มันจะได้ผลในการป้องกันโรคบางอย่างในอีก5-10ปีข้างหน้าแต่ถ้าเกิดคุณแม่อายุ92เนี่ยคือ5-10ปีข้างหน้าคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นแล้วก็อาจจะไม่คุ้มค่าที่คุณลงทุนในการกินยาพวกนี้ไปแล้วครับอันนี้ก็เห็นด้วยนะไม่ต้องรับยาหรอกครับนะตรวจสุขภาพควรตรวจปีละครั้งหรือมากกว่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นปีละครั้งครับยกเว้นว่าถ้าไปตรวจเจออะไรที่ผิดปกติอาจจะต้องถี่กว่านั้นขึ้นอยู่กับว่าเจออะไรนะครับ Omeprazole กินระยะยาวคือกี่เดือนคือเกิน2เดือนขึ้นไปครับฉีดไดเมนแล้วใจสั่นแพ้ยาไหมครับไม่ใช่แพ้ยาครับเป็นผลข้างเคียงของยาในบางคนก็เกิดแบบนั้นได้เหมือนกันเม็ดเลือดขนาดเล็กต้องเสริมธาตุเหล็กกับโฟลิกไหมครับกินได้นานแค่ไหนต้องไปหาเหตุผลก่อนเพราะว่าเม็ดเลือดแดงขนาดเล็กถ้ามันเป็นจากการขาดธาตุเหล็กก็ต้องเสริมธาตุเหล็กนะครับแต่ถ้ามันเป็นจากทาลัสซีเมียก็ต้องกินโฟลิกนะครับแต่ถ้ามันเป็นจากทาลัสซีเมียแล้วคุณไปกินธาตุเหล็กอันนี้จะเกิดอันตรายกับร่างกายครับ ถ้ามันเกิดการขาดโฟลิกการขาดโฟลิกไม่ทำให้เม็ดเลือดแดงเล็กครับเม็ดเลือดแดงมันจะใหญ่นะดังนั้นต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมเม็ดเลือดแดงของเรามันเล็กก่อนนะครับถึงจะตอบได้ขอบคุณคุณอิวแสงสนิทนะครับที่ส่งกุหลาบมาตั้ง70อันนะครับเอาไปปลูกสวนได้เลยนะฮะมีก้อนที่คอของคุณน้ำผึ้งบอกว่าตรวจแล้วไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองแต่ตอนนี้มีเพิ่มที่ท้ายทอยตึงคอสะบักด้วยกลับไปตรวจใหม่อีกรอบหนึ่งครับว่ามันคือก้อนอะไรกันแน่ถ้าเราสงสัยเราถามหมอเขาเลยไม่ใช่ก้อนต่อมน้ำเหลืองใช่ไหมแล้วมันเป็นก้อนอะไรเป็นก้อนไขมัน หรือเป็นก้อนกล้ามเนื้อหรือเป็นอะไรอย่างอื่นนะฮะถามไปตรงๆนะฮะอาการไวทองจะมีอาการแบบวิวๆสั่นๆได้หรือเปล่ามักจะไม่นะครับอาการไวทองก็มักจะมีอาการร้อนวูบวาบอันนั้นเป็นอาการหลักนะครับเอสไซทาโลแพรมและเมลาโทนินรักษาซึมเศร้ามา2ปีดีขึ้นแต่นอนฝันมากเมลาโทนินเนี่ยกินแล้วนอนฝันแหลกลานเลยนะครับก็อาจจะงดกินไปก็ได้นะครับ เจ็บหัวใจจี๊ดๆเสี่ยงเป็นโรคอะไรไม่ได้เสี่ยงอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมีบางคนนอนไม่พอเครียดมากก็จะเป็นอย่างนั้นได้นะบางคนก็เป็นที่กล้ามเนื้อบริเวณที่มันจี๊ดนะไม่ได้เกี่ยวกับหัวใจเสียส่วนใหญ่แหละนะโอกาสที่เป็นจากโรคหัวใจนั้นน้อยมากเลยนะ CT บอกว่าเป็น fibroatelectasis ที่ posterior segment of right upper lobe minimal bilateral apical pleural thickening เกิดจากอะไร SLE เกี่ยวหรือเปล่า ถ้าเป็น SLE เนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ปอดข้างเดียวครับมันต้องเป็นที่ปอด2ข้างเราจะมีโรคเป็นภาวะพิเศษนะครับอืมเรียกว่าเป็น shrinking lung syndrome ปอดหดนะ shrinking แปลว่าหดปอดหดใน SLE เราเจออย่างนั้นได้แต่ว่านั่นไม่เป็นข้างเดียวนะครับ fibroatelectasis เนี่ยแปลว่ามีการเกิดพังผืดทำให้ปอดบริเวณนั้นมันมีการแฟบไปนะครับ posterior segment ของ right upper lobe ก็คือปอดกลีบบนด้านขวาข้างหลังนะครับอืม ตรงนั้นเนี่ยถ้าเป็นปอดกีบบนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะสงสัยว่ามันอาจจะเคยมีการติดเชื้อตรงนั้นมาก่อนโดยเฉพาะวัณโรคนะฮะถ้าเป็นประเทศไทยก็หาวัณโรคก่อนเลยว่าเคยเป็นมาก่อนไหมนะฮะอืมหรือถ้าไม่เคยเป็นมาก่อนตอนนี้มันเป็นอยู่ไหมก็ต้องหาเหตุผลนะครับโดยทั่วไปของผมเนี่ยถ้าหาเหตุผลไม่ได้คือตรวจอย่างอื่นตรวจเสมหะไม่เจอตรวจเลือดก็ไม่เจอตรวจอะไรไม่เจอแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าผมอยู่ที่อเมริกานะผมส่องกล้องปอดไปแล้วส่องเข้าไปดูเลยตรงมันเป็นอะไรกันแน่ตรงนั้นมันมีอะไรไปอุดตันหลอดลมตรงนั้นไหมทำให้มันแฟบไปนะครับหรือมีอะไรที่มันผิดปกติในนั้นมีเชื้ออะไรที่เราตรวจไม่เจอจากเสมหะไหมก็ต้องตรวจจากในนั้นนั่นแหละนะจะได้รู้ไปเลยว่าคืออะไรกันแน่นะฮะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าตรวจไปแล้วจะเจออะไรเสมอไปนะบางทีตรวจแล้วก็ไม่เจออะไรมันก็เป็นของมันอย่างนั้นโดยที่เราไม่รู้นะครับถ้าไม่รู้ส่วนใหญ่เราจะบอกว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อในสมัยก่อนที่มันหายแล้วมันก็ทิ้งทำให้มันเป็นพวกพังผืดตรงนั้นไว้นะครับถ่ายปนเลือด3ครั้งแล้วแต่ไม่ปวดท้องอันตรายอะไรไหมก็บางคนเป็นลิซิดัวครับก็ลองไปตรวจดูดีกว่าเนาะ เห็นคลิปหมอแตงเจอเทมเพนดราม่าเยอะเหมือนกันหมอแตงเบอร์ข้ามไปเทคนิคที่ดีเหมือนกันหมอแตงเขาก็จะปล่อยนะครับคือคนเราก็มีวิธีในการตอบสนองที่แตกต่างกันเนาะอย่างผมก็จะไม่ปล่อยอย่างของหมอแตงก็จะปล่อยนะครับหรือถ้าเป็นของฝ่ายต่อต้านวัคซีนนะพวกนั้นก็ไม่ปล่อยแน่นอนด่าผมประจำใช่ไหมมีเอาคลิปไปล้อเลียนอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ
แต่เราก็ด่าในช่องทางของเราเนาะสมัยผมเรียนอ่านหนังสือเขียนวันอ่านทุกวันครับไปกดรีพอร์ตเขาแล้วก็แจ้งไปที่เจ้าของช่องไหมครับแจ้งแล้ววันละกี่ชั่วโมงอืมสมัยเรียนนี่ผมน่าจะประมาณ2-3ชั่วโมงอย่างมากเนาะแต่สมัยที่ผมสอบมาอเมริกาก็16ชั่วโมงครับเยอะเลยขอบคุณคุณแวนดีสมเลิศหรือแวนหรือวันไม่รู้นะครับก็ขอบคุณมากครับที่สนับสนุนมาเนาะ ปวดกลางหลังตำแหน่งหน้าอกด้านขวาเหมือนหายใจไม่เต็มปอดกลืนก็เจ็บกลืนน้ำก็เจ็บเหรอนี้ไม่แน่ใจแล้วต้องไปตรวจดูทางเดินหายใจแล้วก็ทางเดินอาหารแล้วล่ะครับถ้ากลืนแล้วเจ็บเนี่ยมันต้องมีอะไรในหลอดอาหารอันเนี้ยต้องไปเจอหมอทางเดินอาหารให้เขาตรวจแล้วล่ะครับสวัสดีจากภูเก็ตสวัสดีจากแอตแลนตาด้วยนะครับเคย CT 3 ปีแล้วคือ no pulmonary nodule or mass ก็ดีแล้ว2.1เซน triangle fat containing lesion and anterior mediastinum ก็ปกติดีไม่ต้องทำอะไร หมอบอกให้ต่อมไทมัสจะฝ่อลงตอนนี้ไม่มีอาการอะไรไม่ต้องระวังอะไรทั้งสิ้นนะครับอืมยาแก้แพ้ทานตลอดชีวิตได้หรือไม่ได้ครับถ้ามันเป็นยาชนิดที่ไม่ง่วงนะครับอายุ64ชอบกินน้ำกับเนื้อมะพร้าวอ่อนเกือบทุกวันเฉลี่ยสัปดาห์ละ4ลูกมีผลดีผลเสียมันก็อร่อยดีครับกินได้นะครับขอบคุณคุณแพรนะครับที่สนับสนุนมานะนี่ภูมิแพ้อากาศมีโอกาสหายไหมยากมากเพราะว่าถ้าคุณยังเจอสิ่งที่แพ้มันก็จะไม่หายครับ 50อัปมีกระขาวที่แขนสาเหตุจากอะไรแก้ได้ไปอันนี้ต้องลองไปถามหมอผิวหนังดูนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องให้ไปดูว่ามันเป็นจากอะไรเนาะภูมิแพ้ผิวหนังที่เท้ามีทางหายไหมเวลาเป็นจะเป็นหนองเป็นอาทิตย์หมอบอกน้ำเหลืองไม่ดีอันนี้ต้องลองไปหาหมอผิวหนังแล้วถามเขาให้ละเอียดเลยว่าสงสัยเป็นจากอะไรนะครับตรงนี้ผมตอบไม่ได้เหมือนกันต้องรู้ชื่อโรคภาษาทางการแพทย์อาจจะพอเดาได้เนาะขอบคุณคุณ Watermelon นะครับที่ส่งของมาให้เนาะ เจ็บด้านข้างลำตัวบริเวณเต้านมด้านซ้ายแป๊บๆหัวไหล่แต่ไม่ได้หายใจเหนื่อยอันนี้ไปตรวจดูก่อนผมยังตอบไม่ได้ว่าเป็นจากอะไรนะฮะมันเป็นได้จากหลายอย่างเช่นกล้ามเนื้อเป็นพังผืดอะไรบริเวณนั้นหรือเปล่าเคลื่อนไหวตัวผิดปกติก็จะเป็นแบบนั้นได้นะขอบคุณคุณนิกกี้นะครับที่ส่งโอ้ดอกกุหลาบมาเนอะเพียบเลยนะฮะหลักในการใช้อันนี้อะไรกระเด้งหายไปไหนแล้วไม่รู้อะเซทากับโซเดียมคลอไรด์หน่อย เอ่อตอนผมอยู่ที่อเมริกาเนี่ยไม่มีอะเซตานะครับที่ก็จะมี lactate ringer นะครับที่ใช้กันบ่อยๆเลยนะแล้วก็ plasmalite พวกเนี้ยสำหรับผมนะ normal saline เนี่ยมีที่ใช้อยู่ที่เดียวคือโซเดียมต่ำนอกนั้นผมใช้อย่างอื่นหมดเลยใช้เป็นbalance solution หมดเลยไม่ว่าจะเป็นอะเซตาจะเป็น plasmalite จะเป็นringer lactate ใช้พวกนั้นหมดเลยนะครับ ส่วนคนที่แบบเคยมีคนบอกว่าไอ้ของพวกนั้นมันมีโพแทสเซียมให้ไปแล้วโพแทสเซียมสูงเกินไม่จริงครับโพแทสเซียมในนั้นต่ำมากต่อให้คุณมีโพแทสเซียมสูงให้ไปมันก็ไม่ได้สูงขึ้นนะครับแล้วก็สมัยก่อนมันเคยมีงานวิจัยตอนช่วงที่ผ่านมาประมาณสัก10 ปีมั้งนะตอนนั้นมีการวิจัยเทียบกันเลยระหว่าง normal saline กับbalance solution ตัวอื่นนะครับดูว่ามันมีปัญหาอะไรไหมก็พบว่าการใช้ normal saline เนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นเป็นคลอไรด์เกินในร่างกายแล้วก็เกิดปัญหาทางด้านของโรคไตต่างๆตามมาซึ่งก็มีล่าสุดของล่าสุดอีกมีงานวิจัยออกมาอีกแล้วนะครับบอกว่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับถ้าถามผมนะผมยังรู้สึกว่าโดยหลักการแล้ว balance solution มันน่าจะดีกว่าในการให้สารตัวใดตัวหนึ่งที่คำนึงถึง เพียงแค่ osmolarity เดียวๆนะครับถ้าถามผมก็จะใช้เป็นกลุ่มอะเซตาสมัยตลอดเลยแล้วจริงๆที่อเมริกาเนี่ย plasmalite กับ normal saline ราคาไม่ต่างกันนะบางคนจะบอกว่าอุ้ยมันอันนึงแพงกว่าแต่ว่าที่อเมริกาไม่ต่างกันคุณก็ต้องลองไปดูว่าอะเซตาเนี่ยต่างกับ normal saline ที่ราคาไหมถ้า2ตัวนี้ราคามันเท่ากันเป๊ะหรือมันแพงกว่ากันแค่1 บาทเนี่ยผมใช้อะเซตาเถอะไม่มีปัญหาอะไร
เลิกบุหรี่สารพิษในร่างกายจะถูกขับออกในเวลากี่ปีเลิกมาแล้ว7 ปีถ้ามันขับออกได้มันก็จะขับออกตั้งแต่ปีแรกแล้วนะครับแต่ส่วนบางอย่างมันก็ขับออกไม่ได้เช่นบางคนสูบมาเยอะแยะไปหมดเนี่ยก็จะมีปัญหาสารพิษที่ติดอยู่ในปอดมันก็ไปไหนไม่ได้มันก็อยู่ตรงนั้นนะครับมันจะมียูทูบช่วงหนึ่งที่คอมเมนต์แล้วไม่ขึ้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะทำไมไม่กดหัวใจก็เป็นความผิดด้วยอันนี้ไม่ทราบนะครับเป็นเกาต์ไม่กำเริบมา3 ปีแล้วกินยาลดกรดยูริกได้เลิกกินยาลดกรดยูริกได้หรือเปล่าก็ได้ครับค่อยๆลดลงไปแล้วก็ให้แน่ใจด้วยว่ายูริกมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ กินยาคุมมา5 ปีพอปล่อยได้3 เดือนแล้วน้องไม่มาจะมีลูกยากหรือเปล่าบางคนก็เป็นแบบนั้นได้ครับบางคนก็เดี๋ยวก็หายเนาะประสบอุบัติเหตุจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดด่วนแบบนี้โรคประจำตัวที่ไหนที่ระวังก็โรคเลือดต่างๆนี่แหละโรคเลือดออกง่ายที่ต้องระวังนะครับว่าเราจะต้องเตรียมเยอะๆหน่อยเตรียมให้ยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีวิธีไหนบอกหมอได้ไหมกรณีเรายังไม่ได้สติเขียนไว้เลยครับเขียนไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับทำบัตรอะไรก็ได้นะพิมพ์ไว้ในนั้นนะครับหรือเดี๋ยวเนี้ยไอ้ตัว iPhone ของเราหรือว่าถ้าคุณใช้ Samsung หรือแอนดรอยตัวอื่นเนี่ยมันจะมีโหมดอันหนึ่งซึ่งเอาไว้สำหรับฉุกเฉินให้คนมาดูได้ว่าเรามีโรคอะไรแล้วก็พิมพ์ไว้ในนั้นก็ได้นะครับช่วงกุมภาเป็นฮะหนูเป็นหนูหูอักเสบ หนูหูอักเสบหรือหูหนูอักเสบเนาะแฟนเป็น nurse practitioner สั่งยาแก้อักเสบให้หูก็หายเจ็บแต่ยังมีเสียงป๊อกแป๊กในหูไปหาหมอทั่วไปได้เลยว่ายามากินตอนนี้แฟนนัดหาหมอหูแล้วดีแล้วครับให้เขาส่องเข้าไปดูว่าในนั้นมันมีอะไรกันแน่นะบางทีมีของแปลกปลอมอยู่ในหูก็จะมีเสียงเปาะแปะนะส่วนบางคนเป็นเพราะว่าท่อ Eustachian tube เนี่ยมันทำงานผิดปกติก็มีแบบนั้นได้รู้สึกแน่นที่ชายโครงข้างซ้ายเหมือนมีก้อนอะไรบางอย่างจะเป็นมะเร็งได้หรือเปล่ามันมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะครับก็ต้องไปตรวจดูนะฮะ หมอแตงบล็อกเรียนแล้วนั่นก็ดีแล้วนะครับทำไมคนถึงเป็นภูมิแพ้ภูมิต้านทานของเรานี่แหละฮะที่มันมีความผิดปกติในการพัฒนาของมันแล้วก็ทำให้ตอบสนองต่อสิ่งบางอย่างมากเกินกว่าปกตินะครับ Diazepam ทานก่อนวันละเม็ดอันตรายไหมครับอันตรายครับผมเคยทำคลิปไปแล้วด้วยนะยานอนหลับพวกนี้มีปัญหาต่อสมองนะฮะเอามือทาบกับต้นไม้หรือถอดเสื้อเอาหลังพิงต้นไม้แทนการเอาเท้าเปล่าเหยียบดินเพื่อเป็นการสัมผัสธรรมชาติได้หรือไม่อืม มันก็แล้วแต่เนาะแต่สำหรับผมคิดว่าไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไรงานวิจัยใหญ่ในญี่ปุ่นใหม่บอกว่าวัคซีน mRNA ทำให้เป็นมะเร็งจริงไหมครับปลอมครับผมเพิ่งจะเอาคลิปผมทำคลิปไปแล้วนะไม่ใช่งานวิจัยใหม่เลยงานวิจัยเก่าแล้วนะครับเก่านานแล้วด้วยแล้วก็อ่าทำได้ไม่ดีเลยมีความผิดปกติเยอะแยะไปหมดอคติมหาศาลใครเอางานวิจัยนี้มาอ้างนะแล้วถ้าตัวเองอ่านงานวิจัยนี้จริงๆแล้วต้องบอกเลยครับว่าคนๆนั้นไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เลยแม้แต่น้อย หรือไม่งั้นก็จงใจที่จะบิดเบือนข้อมูลเพื่อให้มันเข้ากับตัวเองนะครับอืมเดี๋ยวผมจะเอางานวิจัยตัวนั้นมาโพสต์ใหม่ให้ฟังดูก็ได้นะเผื่อว่าคนจะไม่เห็นนะครับนี่โพสต์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งคุณก็ลองไปฟังดูนะครับข่าวมาใหม่ว่าตัวโควิดสายพันธุ์ใหม่ติดเร็วกว่าเดิมเลิกสนใจได้แล้วครับมันเลิกสนใจไปตั้งนานแล้วโควิดตัวไหนมันก็ติดเร็วทั้งนั้นแหละนะครับเหมือนกับคุณบอกว่าเนี่ย Usain Bolt วิ่งเร็วที่สุดในโลกแต่ตอนเนี้ยมอเตอร์ไซค์วิ่งเร็วกว่า Usain Bolt สักพักหนึ่งเฮ้ย Ferrari เร็วกว่ามอเตอร์ไซค์สักพักหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเครื่องบินไอพ่นน่ะมันบินได้เหนือเสียงแล้วตอนนี้สักพักหนึ่งมันมาบอกว่าตอนนี้มียานมนุษย์อวกาศบินเร็วกว่าความเร็วแสงอีกคุณจะสนใจมันไปทำไมในเมื่อมันก็เร็วกว่าคุณวิ่งแน่นอนอยู่แล้วอะมันยังไงก็ติดเร็วมันก็แบบเร็วกว่าที่คุณจะสามารถที่จะยุ่งอะไรกับมันได้อยู่แล้วนะลองไปคิดกับมันทำไมนะ ไขมันรวม266อืม LDL 177แบบนี้ต้องทานยาลดไขมันไหม
ก็ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าสามารถลดมันลงมาได้ด้วยตัวเองในระยะเวลาสั้นน่ะก็เดือน2เดือนเนี่ยก็ไม่ต้องทานนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจก็ทานไปเถอะนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณมีโรคเบาหวานหรือมีโรคหัวใจไปแล้วเนี่ยต้องทานเลยตั้งแต่ตอนนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะเป็นอีกได้นะสะเก็ดเงินไม่หายขาดครับฝรั่งเป็นกันเยอะเหมือนกันแต่ไม่หายขาดนะ เหล็กต่ำแล้วหมอให้กินเหล็กเสริมตอนนี้มีเมลานอยด์เครียดสีน้ำตาลที่เล็บเท้าไม่แน่ใจว่าเหล็กเกินไม่เกี่ยวอะไรกับเหล็กแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมะเร็งนะครับถ้าไปตรวจต้องเจาะเลยไป biopsy เลยไหมครับไม่จำเป็นครับหมอผิวหนังก็จะดูก่อนว่าลักษณะของเขาเข้าได้กับเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่าถ้าเป็นเมลานโนมาเนี่ยส่วนใหญ่ขอบมันจะไม่เรียบนะมีหลายอันขอบไม่เรียบมันมั่วๆเละๆอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้ต้องสงสัยเมลานโนมาต้อง biopsy แต่ถ้าเกิดมันขอบเรียบชัดดำอย่างเดียวเส้นเดียวไม่ต้องสงสัยอะไรมันเป็นไฝธรรมดานี่แหละนะ แต่ต้องไปตรวจก่อนนะผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าของคุณต้องไบอปซีหรือไม่นะฮะถุงลมโป่งพองดูแลตัวเองดีมีโอกาสใช้ชีวิตปกติได้ดีหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับระยะของมันถ้ามันเป็นระยะท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ปกติแน่ๆแล้วนะฮะกาบาเพนตินทานไปนานๆมีผลต่อระบบประสาทได้ครับแม่อายุ83ในความเห็นควรฉีดวัคซีนงูสวัสดไหมควรอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเป็นขึ้นมานี่ทรมานตายเลยบางคนเนี่ยมีอาการเจ็บปวดจากเรื่องของงูสวัสดเนี่ยแล้วไม่หายตลอดชีวิตทำให้จำเป็นต้องกินยาไปหาหมอนั่นหมอนี้ก็ไม่หายกินยาก็มีผลข้างเคียงแล้วมันก็ไม่หายด้วยนะฮะนั่นแหละคุณสิริอารดาก็พักผ่อนนะครับฝันดีนะฮะเสมหะติดคอคืนไม่เข้าใครไม่ออกไปตรวจเลยครับลมชักเป็นโรคประจำตัวใช่ครับอายุสั้นกว่าคนปกติไหมไม่ฮะถ้าดูแลตัวเองได้ดีนะฮะ ซี่โครงอ่อนอักเสบเพราะไอแรงตอนเป็นหวัดเจ็บมาเดือนกว่าแล้วก็ลองไปตรวจดูนะครับบางทีมันก็หายของมันเองได้นะถุงลมโป่งพองควรไม่ควรทานอาหารอะไรบ้างทานได้เหมือนคนปกติครับทานให้มันสมดุลเป็นธรรมดานะเป็นทาลัสซีเมียที่ต้องเติมเลือดทุกเดือนอันนี้ต้องปรึกษาหมอโรคเลือดและให้ละเอียดเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้รักษากันได้ง่ายๆแล้วก็มีผลข้างเคียงต่างๆตามมาได้เช่นธาตุเหล็กเกินในร่างกายต้องให้ยาขับธาตุเหล็กนะครับ บางอย่างผมจะอ่านข้ามไปแล้วนะเพราะว่าถ้าเกิดผมเคยตอบแล้วหรือว่าไอ้คนที่ชอบถามว่าเจอก้อนตรงนี้แป๊บๆตรงนั้นหายใจแล้วเจ็บเป็นอะไรอะพวกนี้คือคุณต้องไปหาหมอนะครับถึงจะทราบว่าเป็นอะไรเนาะขอบคุณคุณนัทธนิชานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งเนาะให้นี่ด้วยแล้วกันนี่แล้วก็พลุนะที่ตรวจมะเร็งปากมดลูกแบบตรวจเองแม่นยำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมเคยมีคนมาบอกว่ามันสามารถซื้อมาตรวจเองที่บ้านได้แต่ผมไม่รู้ว่าวิธีในการตรวจของเขาเนี่ยตรวจหาอะไรกันแน่นะครับ ขอบคุณคุณสุภาวดีนะครับแล้วก็คุณริวตะนะครับขอลูกโป่งหน่อยมีแต่คนอยากได้ลูกโป่งเนาะวันนี้ไปหาหมอคุณหยุดกินยาก่อนไปตรวจไหมไม่ต้องครับกินตามปกตินะมีเสมหะเป็นเลือดวัน2วันหาหมอที่นี่เช็กแต่ซีทีสแกนไม่ให้เช็กเสมหะบอกเป็นปอดอักเสบกลัวเป็นอย่างอื่นถ้ากลัวเป็นอย่างอื่นถามหมอที่เขารักษาเลยครับว่ากลัวเป็นอย่างอื่นคือกลัวอะไรนะถ้ากลัวมะเร็งถามหมอเขาเลยว่าอันนี้ใช่มะเร็งไหมถ้าไม่ใช่ทำไมมันถึงมีเลือดนะครับทำไมมันถึงมาออกมาอีกทำไมมันถึงไม่หายถามไปเลยตรงๆนะเขาจะได้ตอบให้เราฟังนะ ร่างกายแปดเหลือ5%พยายามจะไม่ชัตดาวน์ก็ไม่เป็นไรครับทางเดินอาหาร2บน2ล่างแล้วมีอาการท้องอืดจำเป็นต้องกลืนแคปซูลโดยลำไส้เล็กไหมไม่จำเป็นครับแต่มีความจำเป็นจะต้องถามหมอเขาว่าเขาสงสัยว่าเป็นโรคอะไรนะครับเช่นถ้าเป็นโรค IBS Irritable Bowel Syndrome มีอาการท้องอืดผมเคยทำคลิปไปแล้วมันมีวิธีรักษาครับตื่นมาแล้วเหนื่อยทั้งที่นอน6-8ชั่วโมงแล้วไปตรวจการนอนหลับเลยครับว่าคุณมีการหยุดหายใจในขณะหลับหรือเปล่าถ้ามีก็รักษาซะมันก็จะหายนะฮะ ถ้าแม่ไม่เคยเป็นอิสุกใสควรฉีดวัคซีนงูสวัสดไหมควรแล้วก็ควรฉีดวัคซีนอิสุกใสด้วยและจริงๆควรจะไปตรวจภูมิก่อนได้ว่าเคยเป็นอิสุกใสไหมเพราะบางคนเป็นแล้วก็จำไม่ได้นะฮะถ้ามีภูมิอิสุกใสแล้วให้ฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัสดแต่ถ้าเกิดว่าตรวจมาแล้วไม่เคยมีภูมิต่อสุกใสเลยให้ฉีดวัคซีนป้องกันสุกใสนะครับ
2กล้องที่ปอดมีผลข้างเคียงกับคนไข้อย่างไรเจ็บคอครับแค่นั้นเองก็ขึ้นอยู่กับคุณส่องไปทำอะไรด้วยถ้าส่องไปแล้วมีการตัดชิ้นเนื้อมันก็อาจจะมีบางคนมีอาการเลือดออกมีอาการไอมีอาการปอดแฟบได้หรือปอดมันรั่วได้นะครับหมอที่เขานัดส่องกล้องเขาจะแนะนำอยู่แล้วว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับดูบางช่องหมอบางคนบอกว่าคนที่นอนไม่ค่อยฝันโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์จริงหรือเปล่าครับไม่ได้เกี่ยวกับอัลไซเมอร์นะแต่ความคิดสร้างสรรค์ความจำมันจะไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับ แต่จริงๆคนเรามันฝันอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้ว่าฝันแล้วคนที่รู้ว่าฝันก็อาจจะมีคนที่จำได้กับคนที่จำไม่ได้นะครับมาช้าไป1สัปดาห์บวกกับน้ำหนักขึ้น10โลใน1เดือนเสี่ยงโรคอะไรกินเยอะเกินไปแล้วล่ะครับต้องรีบลดมันลงมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีอาการบวมด้วยที่ขามันกดบุ๋มเนี่ยคุณต้องไปตรวจวันนี้เลยนะครับเพราะว่าอาจจะมีน้ำในร่างกายมันคั่งแล้วล่ะครับ ขอบคุณคุณจีจี้นะครับปราบเกรียนนี่เราก็ปราบเกรียนเดี๋ยวคลิปเรื่องวิจัยของญี่ปุ่นผมอาจจะเอามาลงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าผมรู้เลยมันไม่ค่อยมีคนเอาไปค้นมันมาแล้วผมจะทำแบบคนที่ต่อต้านวัคซีนด้วยเห็นอะไรไหมบางทีสิ่งที่ส่งทาง LINE อะส่งมานานมากแล้วเป็นปีแล้วหายไปเอามาลงใหม่แล้วส่งใหม่นี่นะหรืออย่างศาสตราจารย์คนหนึ่งก็อาจจะเอาเรื่องของวิจัยที่ญี่ปุ่นตอนนั้นเขาลงมาทีหนึ่งผมจำได้ลงไปทีหนึ่งเอามาอ้างใหม่ผมก็จะเอามันมาอ้างใหม่ได้เหมือนกันนะครับ ผ่าตัด DCIS ตรวจติดตามทุกปีต้องทานยาคลายกังวลลดไขมันรักษาไฮเปอร์ไทรอยด์รอตรวจเจอสาเหตุโลหิตจางทานแป้งน้ำตาลมากผิวจะคันก็อย่าไปทานเนาะต้องระวังเบาหวานก็ดีแล้วครับทั้งหมดคือโรคประจำตัวใช่ไหมครับใช่ครับ PA สั่งยาได้ไหมได้ครับเคยเดินทางไกลคนเดียวแล้วรู้สึกกลัวไหมไม่เคยกลัวอะไรนะทาน Pregabalin 75นานๆเป็นอะไรไหมครับมีผลต่อระบบประสาทได้ครับดังนั้นต้องสอบถามหมอที่เขารักษาเราว่าเอ๊ะเขาให้เราทานทำไมนะครับถ้ามันมีความจำเป็นก็ต้องทานถ้ามันไม่ได้จำเป็นก็ลดแล้วก็หยุดนะครับ หลังหายโควิดไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าภูมิตกหรือเปล่ารู้สึกว่าป่วยง่ายขึ้นก็บางคนมันเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับกินยาภูมิแพ้ทุกวันไปก่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับภูมิแพ้เนี่ยกินยาภูมิแพ้มันก็ช่วยเรื่องภูมิแพ้แต่ไม่ได้ช่วยเรื่องการป่วยง่ายนะครับทำงานร่วมกับคนติดโควิดบ่อยๆแต่ก็ไม่ติดอันนี้ถือว่าโชคดีนะครับทำไมคนเป็น SLE จะชอบปวดข้อทุกวันเวลานอนหลับอ่าเป็นแค่บางคนไม่ได้ทุกคนนะครับมันก็มีการอักเสบที่ข้อนั้นได้นะครับขอบคุณคุณสิริอาราดานะครับส่งไอติมมาเหมือนเมื่อวานยังไม่ไปนอนอีกเหรอครับเนาะ ฟังเพลงพวก Delta Theta Alpha White คิดว่าดีหรือไม่ดีครับเฉยๆครับถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกสบายใจก็ฟังได้นะครับถ้าฟังแล้วรู้สึกมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ฟังอย่างอื่นดีกว่าเนาะผู้สูงอายุน้ำหนักเกินน้ำในหูไม่เท่ากันควรออกกำลังกายอย่างไรเอ่อผมว่าไม่ใช่น้ำในหูไม่เท่ากันหรอกมันหินปูนในหูมันหลุดออกมานะครับถ้าน้ำในหูไม่เท่ากันจะเป็นอีกโรคหนึ่งพวกนั้นต้องกินยาขับปัสสาวะก็จะดีขึ้นนะครับแต่ถ้ามันเป็นจากอย่างอื่นเนี่ย แน่นอนน้ำหนักเกินก็ต้องควบคุมอาหารก่อนเลยถ้าไม่ควบคุมอาหารน้ำหนักเยอะเนี่ยก็จะป่วยเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าไม่เคยตรวจการหยุดหายใจในขณะหลับให้ไปตรวจเสียเพราะว่าถ้าคุณมีการหยุดหายใจในขณะหลับแล้วไม่ได้รับการรักษาเนี่ยโรคพวกนี้ก็จะเป็นกำเริบอยู่บ่อยๆนะครับก็ต้องไปรักษาด้วยส่วนการออกกำลังกายสามารถทำได้เหมือนคนทั่วไปเลยครับไม่มีข้อห้ามใดๆนะขอแค่อย่าไปทำอะไรที่มันอันตรายเช่นไปต่อยมวยนะครับไปกระโดดโลดเต้นอะไรที่มันมากเกินกว่าที่จะรับไหวนะครับ จะเป็นการขี่จักรยานแบบที่จักรยานมันตั้งอยู่กับที่อันนั้นก็จะปลอดภัยหน่อยนะสามารถทำได้ขอบคุณกุหลาบจากชนด้วยนะครับ ALS รักษาไม่หายครับตายอย่างเดียวเลยนะครับตายแบบเหมือนคุณ Stephen Hawking อะเป็น ALS นะครับโรคนี้ยังไม่มีวิธีในการรักษาในปัจจุบันนะก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เป็นโรคนี้ด้วยเพราะว่ามันจะแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ นั่งอ่านช่วงเย็นอืมหมอท่านหนึ่งยกเคสคุณออกมาบอกว่าวัคซีนเป็นตัวแปรสำคัญด้วยก็หมอท่านเดิมแหละครับนะผมก็ไม่เห็นเนาะคือวัคซีนมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าหมอคนนั้นเขาตั้งใจจะขายสมุนไพรขายกัญชาหรือ CDS หรือคอร์สล้างพิษหรืออะไรก็แล้วแต่ของเขาเขาก็จะพยายามยกมาจนได้นั่นแหละนะครับอืมเพราะถ้ายิ่งมีคนคิดต่อต้านวัคซีนมากขึ้นเท่าไรเขาก็ยิ่งได้กำไรมากขึ้นเท่านั้นเนาะแล้วก็อย่างงี้แหละนะ นั่งอ่านนาน
ก็จะเมื่อยขยับร่างกายก็ขยับบ้างครับ G6PD เคยปัสสาวะเป็นสีชมพูไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรก็ส่วนใหญ่จะเป็นจากการที่เม็ดเลือดแดงมันแตกครับ Naproxen เกี่ยวกันไหมก็เกี่ยวได้ครับผ่า VAS เพื่อป้องกัน pneumothorax ใช้เวลาฟื้นตัวกลับจะมาเล่นปกติได้อย่างไรก็ประมาณสัก2อาทิตย์นะฮะยาความดันหมดอายุแต่ยังเหลือ1กล่องทานต่อได้ไหมครับได้ครับสารเคมีในสมองผิดปกติถ้ากินยาหายขาดได้หรือเปล่าบางคนก็หายขาดได้แต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนความคิดด้วยก็คือทำจิตบำบัดไปพร้อมกันถึงจะหายแล้วขาดนะครับถ้าไม่งั้นไปเจอสิ่งที่กระตุ้นมาใหม่เดี๋ยวก็เป็นอีกรอบหนึ่งนะฮะโรซี่นอนสบายเลยเนาะแม่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบกล้ามเนื้ออ่อนแรงซี่ขวาตอนสายๆเท้าจะเริ่มบวมตอนอื่นไม่เป็นเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดที่เป็นอยู่หรือเปล่าไม่เกี่ยวข้องโดยตรงครับแต่ถ้าเกิดว่านอนนานๆน่ะเป็นได้นะคือพวกนี้ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยระบบไหลเวียนเลือดก็จะแย่ดังนั้นทำอะไรนิดหนึ่งก็จะเป็นแบบนั้นได้นะครับขอบคุณคุณเอนะครับที่ส่งกุหลาบมาเนาะถุงลมโป่งพองเป็นแล้วไม่หายครับพี่ชายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่3โอกาสหายมีไหมน่าจะยากมากครับต้องลองสอบถามหมอที่รักษาดูนะครับ ไซลิงค์ซื้อมาล้างจมูกใช้ได้กี่ครั้งต่อ1ชิ้นใช้ไปได้เรื่อยๆครับตราบใดที่คุณทำความสะอาดมันได้ดีนะครับบางครั้งส่งคำถามตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆทุกวันนี้ยังส่งมาถามว่าจริงไหมนั่นสิมันวนมาเหมือนเดิมนะอย่างเช่นมีอันหนึ่งพ่อแม่ผมได้รับไปก็เป็น Fake News เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วบอกว่าปัจจุบันอเมริกาเนี่ยเปลี่ยนเกณฑ์การวินิจฉัยโรคความดันโลหิตสูงเป็นความดันปกติ150/90ซึ่งผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะเมื่อไลฟ์ครับ2 3-4วันที่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องไม่จริงนะแล้วก็หายไปแล้วเพิ่งมาใหม่อีกรอบหนึ่งเอาอีกแล้วนะครับ วัคซีนภูมิแพ้ทำงานอย่างไร มันก็คือสิ่งที่เราแพ้เนี่ยแต่ให้ขนาดที่ปริมาณต่ำมากๆนะครับแล้วก็ค่อยๆทำให้ร่างกายเราชินกับมันไปนะก็จะมีการทำแบบนั้นนะคนไข้บางคนไม่กล้าถามเพราะว่าหมอบางคนดุไม่มี empathy คนไข้เลยไม่กล้าถามก็เราก็เห็นใจเนาะมันก็มีคนแบบนั้นที่ไม่กล้าถามเหมือนกันแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการรู้มันสำคัญแค่ไหนถ้ามันสำคัญมากก็เพียงพอที่จะเสี่ยงใช่ไหม แต่ถ้าเกิดมันไม่สำคัญคุณจะไม่เสี่ยงไม่ถามก็ได้เหมือนกันนะแต่คุณก็จะไม่มีทางรู้แล้วก็ถามคนอื่นเขาก็จะไม่รู้เหมือนกันนะครับหมากินผักเก่งด้วยโรซี่ก็กินผักครับทานยาจิตเวชมา3เดือนแล้วมีอาการมือสั่นตลอดเวลาเกี่ยวข้องกับไทรอยด์ต่ำไทรอยด์ต่ำจะไม่มีอาการมือสั่นครับผลข้างเคียงจากยาทำให้เป็นมือสั่นบางยาทำให้มือสั่นได้ครับ เราเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการ extrapyramidal หรือ Parkinsonian symptom นะครับพวกนี้ก็จะมียาบางตัวทำให้เป็นได้แต่ยาซึมเศร้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกี่ยวนะอาจจะเป็นยาตัวอื่นที่มีผลต่อระบบจิตประสาทโดยเฉพาะกลุ่มที่ไปต่อต้านโดปามีนเนี่ยจะมีได้นะครับลองไปปรึกษาหมอที่เขารักษาดูนะครับใกล้เวลาจะไปแล้วใช่ครับคุณโบดีนะหมอนิติเวชคนเลือกเรียนน้อยจริงไหมครับเรียนน้อยครับเพราะมันไม่ได้รักษาคนไข้แต่มันเป็นการดูศพแล้วก็มีการสืบอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นคนที่ชอบขึ้นศาลเพราะว่าจะต้องโดนเบิกความไปขึ้นศาลอยู่ประจำนะฮะ คุณฉิวชาญจิ๋วจันทร์เป็นกำลังใจสนับสนุนผมในการให้ความรู้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เป็นกำลังใจให้เนาะของคุณสมิธไม่ต้องกังวลอะไรครับถ้ากังวลก็ลองสอบถามหมอเขาว่าสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะฮะถ้ากดไปแล้วเจ็บเลยก็ส่วนใหญ่เป็นกล้ามเนื้อตรงนั้นบริเวณนั้นอักเสบนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้ามันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเจ็บตรงนี้แล้วต่อไปไปเจ็บที่อื่นอันนี้ต้องไปตรวจใหม่แล้วว่ามีอะไรที่กระดูกตรงนั้นหรือเปล่านะ ไปหาหมอเอ็กซเรย์หมอบอกว่าเป็นถุงลมโป่งพองใช้ยาพ่นไป2-3เดือนหมอว่าปอดปกติจึงสงสัยถ้าสงสัยก็สอบถามหมอเขาไปเลยครับถ้าเป็นถุงลมโป่งพองแน่นอนไม่มีทางหายแน่ๆนะอืมถ้าหายได้ก็แปลว่ามันไม่ใช่ถุงลมโป่งพองตั้งแต่แรกแล้วมันเป็นโรคอื่นนะครับแล้วบางทีที่หมอบอกว่าปอดปกติก็เพราะว่าตรวจแล้วมันไม่เจอฝ้าที่อยู่ในปอดซึ่งหมายความว่าเป็นปอดอักเสบแต่ตัวถุงลมโป่งพองเอ็กซเรย์ไปบางทีก็ไม่เห็นอะไรนะกินยาต้องใช้เวลาหลายเดือนในการปรับสารเคมีใช่ครับถูกต้องแหละ นอนน้อยทำให้เป็นอัลไซเมอร์เร็วขึ้นหรือเปล่า
ก็มีส่วนนะครับแต่อาจจะไม่ใช่อัลไซเมอร์อาจจะเป็นความจำเสื่อมชนิดอื่นนะครับทางรัฐก็ไม่ตอบโต้อะไรปล่อยให้เขาปล่อยข่าวไปผมก็ว่างั้นเหมือนกันนะจริงๆทางรัฐเนี่ยมันควรจะต้องมีหน่วยงานอะไรที่ออกมาแก้ไข Fake News พวกนี้เพราะไม่งั้นถ้าปล่อยให้มันมีอย่างงี้เรื่อยๆมันก็แย่นะแต่อย่างไรรู้ไหมคือเรื่องกัญชาเนี่ยมันผูกกันหลายอย่างมากหมอคนเนี้ยก็มีความเชื่อเรื่องกัญชาเพราะแกทำวิจัยแล้วก็ไปผูกกับอีกคนหนึ่งซึ่งก็เชื่อเรื่องกัญชาเหมือนกันแล้วก็รัฐบาลก็มีความเกี่ยวข้องกันนี้เหมือนกันคือมันเกี่ยวโยงกันไปเยอะแยะไปหมดดังนั้นการไปแกะไอ้ความยุ่งเหยิงตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะถ้าเราทำลายเสียงหนึ่งไปเพราะว่าเราแก้ไขเรื่องเนี้ยมันก็จะมีผลกระทบต่อเนื่องกันยาวเลยยาวเหยียดเลยอะทำให้ตัวเองโดนไปด้วยก็ยิ่งแย่ใหญ่นะครับมีวิธีในการลดอาการทรมานจากการเลิกใบกระท่อมไหมครับกินน้ำเย็นแล้วไปออกกำลังกายครับช่วยได้ครับ อาหารที่ทานบ่อยๆ มีส่วนผสมของพริกแห้งพริกป่นจะมีอาการเจือปนของเชื้อราทานบ่อยจะมีผลเสียอย่างไรบ้างก็เป็นมะเร็งตับได้ครับเสื้อกันหนาวขนเป็ดอุ่นกว่าเสื้อกันหนาวที่เป็นขนธรรมดาไหมครับใช่ครับอุ่นกว่าเนาะถามเผื่อแฟนใครอะครับไทรอยด์ต่ำส่งผลเสียต่อสีผิวบ้างไหมสีผิวจะคล้ำลงได้ครับเพิ่งหยุดยาคุมไปมีประจำเดือนแล้วมาอาทิตย์กว่าๆแต่ก็มีเลือดออกมากระปิดกระปอยสีเข้มๆหลายวันหลังจากนั้นควรจะกังวลไหมครับควรจะกังวลควรจะพาไปตรวจครับตรวจภายในดูว่าเป็นอะไรเนาะ มันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้แต่ว่ามันอาจจะเป็นอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับคือถ้าเราไม่แน่ใจก็ต้องตรวจเนาะเคยเป็นจนตอนหลังรู้สึกว่าการเจ็บหน้าอกข้างซ้ายแถวชายโครงไม่เกี่ยวกับโรคหัวใจเลยครับส่วนใหญ่มันก็ไม่เกี่ยวร้อยทั้งร้อยไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไรนะเหงื่อออกที่มือเท้าเฉพาะเวลาเจออากาศเย็นๆไม่ผิดปกติครับบางคนเป็นแบบนั้นยาภูมิแพ้เราต้องกินทุกวันไหมครับถ้ามีอาการภูมิแพ้กำเริบบ่อยก็ต้องกินทุกวันแต่ถ้ามันไม่กำเริบบ่อยก็กินเฉพาะตอนแพ้ก็ได้ครับอืม ใส่รองเท้าผ้าใบเดินไม่กี่โลเท้าเจ็บเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่ารองเท้ามันอาจจะไม่รับกับรูปเท้าของเราครับต้องไปลองเลือกรองเท้าที่มันนิ่มหน่อยนะครับคนอายุ66ควรมีความดันเท่าไรควรมีความดันไม่เกิน120/80ครับต่ำกว่านั้นได้ยิ่งดีนะครับถ้าเกินนั้นไม่ดีครับบางครั้งการแพทย์ก็ใช่ว่าจะได้คำตอบใช่ครับถามไปก็อาจจะไม่ได้คำตอบเหมือนกันถ้าถามแล้วไม่ได้คำตอบก็ลองเปลี่ยนหมอดูนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เราไม่ได้ห้ามอะไรเนาะ โอเคครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปก่อนแล้วมันใกล้เที่ยงเดี๋ยวทีนี้เราต้องไปหาอย่างอื่นทำบ้างแล้วนะครับนี่ก่อนไปเราก็ให้อันนี้ไปเหลือเกินนะมีลูกโป่งนะครับที่เหลือไปถามผมมาวันอื่นแล้วกันนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันใครสงสัยอะไรก็รอไปถามในคลิปที่ตรงนะครับคลิปไหนที่ไม่ตรงก็ลองไปฟังคลิปที่มันตรงก่อนพิมพ์คีย์เวิร์ดเข้าไปแล้วก็ตามด้วยชื่อผมนะฮะหลังจากนั้นก็ลองฟังถ้าฟังแล้วมันยังไม่ได้คำตอบก็ถามในนั้นแต่ถ้าฟังแล้วได้คำตอบแล้วยังถามมาอีกผมก็จะบอกให้ไปฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับอืมโอเควันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะไปดีกว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ